สื่อวิเคราะห์ว่าการที่อาร์เนอร์สล็อตเลือกใช้แผน 4-4-2 Diamond ช่วยแก้ปัญหาลิเวอร์พูลตรงกลางสนามได้ชัดเจนในระบบนี้มิดฟิลด์ตัวรับอย่างกราเฟนแบกคุมจังหวะหน้าแผงหลังมิดฟิลด์สองฝั่งอย่างโซโบสไลและเคอร์ติสโจนส์รับบทพลังงานวิ่งบีบเพรสขณะที่แม็กอาลิสเตอร์ยืนปลายเพชรเป็นจุดเชื่อมเกมรุกโดยตรงด้านหน้าการมีกองหน้าคู่ทำให้แนวรับคู่แข่งถูกดึงออกจากตำแหน่งเปิดพื้นที่ให้การเจาะตรงกลางมากขึ้น ซื่อมองว่าเมื่อเทียบกับระบบ 4-3-3 เดิม แผนนี้ทำให้ลิเวอร์พูลครองบอลกลางสนามแน่นขึ้น เกมรับกระชับขึ้น และสร้างโอกาสจากช่องกลางได้มากกว่าเดิมอย่างชัดเจน